ดีไซน์ฟัน EP นี้ครับเรายังอยู่กันที่ฮาชิเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่บนชั้นดาดฟ้าแล้วก็อยู่กับวินเหมือนเดิมบ้านบนชั้นดาดฟ้านี่ชื่อว่า The Skyscape โอ้โหคนพูดถึงในโซเชียลแบบใช่ครับเยอะมากเกินจริง คาดประกอบกับหนังพาราไซต์ด้วยผมว่าคนไปรีเลทอะไรบางอย่างกับหนังพาราไซต์ครับมีความคล้ายอยู่นะ บ้านบนชั้นดาดฟ้าเนี่ยมันมาอยู่ได้ยังไงแล้วทำไมเจ้าของเขาถึงอยากจะให้สร้างบ้านตรงนี้แนวคิดเป็นยังไงบ้างฮะจริงๆตัวบ้านเนี่ยครับถูกคิดเป็นแผนการไว้ตั้งแต่ตอนที่ทำตัวฮาชิข้างล่างแล้วครับตั้งแต่ตอนสมัยยังใช้ชื่อออฟฟิศว่าออกเทนเลยครับแล้วในเวลาไล่เลี่ยกันนั้นนะครับก็ออกแบบหลังเนี้ยขึ้นข้างบนเลยมีแผนการเตรียมไปแล้วนะครับแล้วทำไมมันถึงออกสู่สายตาคนไม่มันถึงเลทเพราะว่าตอนที่เราสร้างข้างล่างเสร็จแล้วครับข้างล่างจะเสร็จก่อนแล้วข้างบนเนี่ยขึ้นโครงสร้างเสร็จแล้วครับปรากฏว่าเริ่มมีลูกค้าติดต่อมาครับคือลูกค้าอยากเข้าพักแล้วบอกว่ารอไม่ได้อีกแล้วครับคือถ้าจะรอตรงนี้อีกก็เดี๋ยวจะเสียลูกค้าอีกหลายเดือนเราก็เลยว่าโอเคงั้นเราให้ลูกค้าเข้าพักเลยส่วนในตัวเนี้ยเราก็หยุดไปก่อนครับก็เป็นแบบโครงเหล็กเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ทิ้งโครงเหล็กเอาไว้เป็นปีเลยครับแล้วก็เพิ่งมาเร่งเครื่องกันประมาณสัก3 เดือนที่ผ่านมาครับคือตอนแรกที่พี่ดูเท่าส่วนตัวที่พี่ชอบเลยอ่ะคือพี่รู้สึกว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมที่แบบขอบมันบางอ่ะใช่ครับเราก็เลยงงมากว่าเฮ้ยทำไมมันบางได้ขนาดนี้แนวคิดไอ้เรื่องของการทำขอบบางรวมถึงไอเดียต่างๆที่เจ้าของเขาส่งต่อมาถึงสถาปนิกเนี่ยมันมียังไงบ้างอ่ะคือตอนแรกเนี่ยครับไอ้ส่วนของข้างล่างกับข้างบนถึงผมจะดีไซน์ไล่เลี่ยกันหรือจริงๆก็เรียกว่าโปรเจกต์เดียวกันก็ได้ครับแต่พี่แก๊ปก็จะเห็นว่าผมไม่ได้เอาเรื่องจั่วมาเล่าที่นี่แล้วไม่มีแล้วครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันคนละแบบกันแล้วบ้านก็คือส่วนบ้านข้างล่างก็คือส่วนข้างล่างครับดังนั้นถ้าเราทำอันเนี้ยให้มันแย่งซีนด้วยเห็นตั้งแต่ถนนเข้ามาเนี่ยจะกลายเป็นอะไรมันขี่คอกันแล้วมันโอ้โหมันจะแย่งกันไปใหญ่ครับแต่ต้องบอกว่าตอนเข้ามาเรามองไม่เห็นเลยนะมองไม่เห็นเลยไม่รู้ว่ามีบ้านอยู่ข้างบนดาดฟ้าครับเพราะเราเซตให้มันหลบเข้ามาเพื่อไม่ให้มันแย่งซีนกันนะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยผมมีความเห็นว่ามันมีความแปลกตรงที่ปกติการโชว์ฟอร์มของอาร์คิเทคเจอร์เนี่ยต้องโชว์ความอลังการโชว์ความแคนติลีฟฟอร์มเฟี้ยวๆมีเส้นสายคมๆนะครับแต่เนี้ยผมกลับคิดว่ามันเป็นอาคารที่ไม่มีฟอร์มเลยครับมันมีแต่สเปซนะครับเหมือนอยู่สเปซเนี่ยมันก็ปรากฏขึ้นมาในอากาศนะครับถ้าเราดูหนังมาร์เวลก็เหมือนกับด็อกเตอร์สเตนเนี่ยหมุนแล้วก็โผล่ออกมาเลยครับโดยที่เป็นปริศนาว่าสเปซเนี้ยมันลอยออกมาได้ยังไงครับซึ่งไอ้วิธีการที่เราใช้ทำเนี่ยเทคนิคนี้ก็ไม่ได้ใช่เรื่องใหม่หรือเรื่องแปลกครับเพียงแต่ว่าพอระยะของกระชั้นของดาดฟ้าเนี่ยเราเลยไม่สามารถเดินไปพิสูจน์ได้ว่าข้างๆเนี่ยมันใช้วิธีไหนนี่เราจะเห็นว่ามันแทบชิดติดขอบสายตาเรามองเราเห็นแค่นี้จริงๆครับแต่จริงๆในตอนแรกนะครับมันก็ทำออกมาเป็นขอบนะครับจบด้วยเหล็กหนาประมาณ10 เซนเหมือนอาคารทั่วๆไปนะครับแล้วผมกับพี่จีเนี่ยก็เรียกไอ้สิ่งที่เอามาติดเนี่ยว่าเล็บปาฏิหาริย์ครับมันเหมือนเป็นเล็บครับทำเป็นเหล็กครับเป็นรูปสามเหลี่ยมทำเอามาติดเข้าไปนะครับตัวของขอบมันเนี่ยเป็นเหล็กพับอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเลข7อย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้ไม้เนี่ยเข้ามาชนกับเหล็กดังนั้นขอบที่เราเห็นคมๆเนี่ยครับก็คือเป็นเหล็กเพจไม่ได้จบด้วยไม้ครับแล้วพอตัวข้างล่างความเพ่ลงเอียงลงของมันเนี่ยครับสายตาเราก็จะมองแล้วไม่เห็นจนกว่าเราจะก้มลงไปจึงเห็นว่าข้างล่างเนี่ยแท้จริงแล้วมันก็คือเอียงนะครับเห็นดำเอียงส่วนข้างบนเนี่ยถ้าเรายืนไกลพอนะครับยืนสุดเนี่ยพอพี่แอมก็จะเห็นว่ามันมีหลังคาสโลปอยู่นะจริงๆมันก็จริงๆมันคือจั่วทั่วๆไปเลยครับเป็นปกติและข้างๆก็ใช้ไอเดียเดียวกันครับมันก็เพ่หลบเข้าไปเหมือนกันเราต้องมายืนริมอาคารแล้วชะโงกหน้าดูถึงจะมองเห็นใช้ข้อจำกัดทางมุมมองของคนนี่แหละหลอกตาดูเหมือนกับว่ามันแบนมากแต่จริงๆแล้วมันมีส่วนที่มันก็ตุงๆครับมันก็ขึ้นไปตุงๆเป็นแบบมายากลหน่อยๆใช้ทริคซ่อนไว้ครับคือใช้ข้อจำกัดของบริบทมาเป็นจุดเด่นของโครงการคือโชว์ฟอร์มไม่ได้ใช่ไหมนี่เลยสเปซด็อกเตอร์สเตนโผล่ขึ้นมาเลยครับหมอแปลกเลยเหมือนอยู่ๆก็มีกล่องสี่เหลี่ยมโผล่ขึ้นมาลอยๆเฉยๆอย่างนี้เลยใช่ครับแล้วโจทย์ของเขามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะครับจริงๆพี่จีเนี่ยครับมีบ้านอยู่ซอย1แล้วถ้าแว้นมอไซค์มาผมว่า10 นาทีถึงครับดังนั้นจริงๆอันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นบ้านรีสอร์ทบ้านพักผ่อนนะครับนานๆเบื่อๆก็ค่อยขึ้นมานอนทีหรือแบบทำงานเหนื่อยๆมานอนพักนอนกลางวันอาจจะไม่ได้นอนประจำครับก็เลยมีความไอเดียว่าเราทำของนี้นะแค่ค่าไม้เนี่ยผมมาคิดว่า 5-6 แสนแล้วนะแค่ค่าไม้จริงอย่างนี้เนี่ยซึ่งนี่ไม้จริงทั้งเป็นไม้จริง 100% ทั้งหลังเลยครับก็เลยคิดว่าเราอยู่เองแค่บางวันพอแล้วเนี่ย
น่าจะแบ่งปันประสบการณ์อย่างเงี้ยให้กับคนอื่นบ้าง อันนี้คือให้ ก็ เช่า เลย เหมือ เปิ น ด กัน ให้เช่าครับแต่เป็นรายวัน อ๋อ เหมือนโรงแรม ผมมองว่าอันเนี้ยถ้าเรามาจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆเอาอาหารมากินสังสรรค์กันเนี่ย7,500มาสัก10 คนเหลือคนละ700เนี่ยผมว่าคุ้มนะฮะ แต่พี่จีโอเคหรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหม ผม ปา ว่า ร์ตี้เกิด โอเค อาจจะแบบว่า แต่ก็เลย ก็เลยว่าเดี๋ยวพังเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ใช่ครับ แล้วพื้นเนี่ยเราเห็นว่ามันก็คือเป็นหินเต็มไปหมดเลย ครับ ก็คือตั้งใจให้เป็นแบบนี้ฮะ ใช่ครับเราตั้งใจคืออย่างคนปกติเนี่ยเขาก็ใช้หินบาหลีครับ2 เซน 5 เซนเป็นกรวดมนๆแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่สะใจ คือไม้เราเนี่ยมันเถื่อนแล้วมันมีผิวของมันมีความแตกมีอะไรแล้วดังนั้นหินเนี่ยถ้ามันจะมาเนียบๆไม่ได้ครับ หินมันต้องดูเถื่อนๆมันมีความคม พอมีความคมคนก็จะไม่เหยียบ ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวแทนของผิวน้ำครับคือจริงๆอ่ะเราอยากทำสระน้ำหรือทำบ่อน้ำนะแต่มันก็จะไปกันใหญ่ทีเนี้ยครับมันจะยากแล้วมันคะแนนยาก แต่ผมว่าอันเนี้ยเหมือนเป็นน้ำเลย คนก็จะไม่อยากเหยียบ เพราะฉะนั้นเวลาคนเดินก็จะบังคับให้เดินบนแผ่นไม้ตามอย่างนี้มาแล้วก็ต้นไม้จริงๆอย่างเงี้ยเราเดินมาก็จะนำมาสู่ต้นไม้ต้นนี้ด้วยใช่ครับใช่ครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะรู้เลยก็คือเรื่องของแปลน ครับ คือจริงๆมันก็ค่อนข้างจะโปให้เราเห็นประมาณนี้ก็แหละตรงกลางนี้ก็คือเป็นส่วนของรับประทานอาหารลิฟวิ่งนั่งเล่นนี่ห้องนอนแล้วก็ด้านนี้คืออะไรฮะตรงกลางเนี่ยครับเป็นโถงบันไดครับที่เราจะเดินขึ้นมาเราขึ้นมาจากชั้น4ขึ้นมาริมสุดเนี่ยตอนแรกคือเขาตั้งใจจะเป็นเหมือนห้องฟิตเนสออกกำลังกายแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเป็นห้องนอนเสริมครับสำหรับแบบมีแขกมาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งความลึกเข้าไปมันก็เท่าที่เราเห็นตรงนี้เลยใช่ไหมใช่ครับมีห้องอะไรซ้อนข้างหลังอีกไหมมีครับจริงๆตัวของแปลนเนี้ยครับเราล้อกับข้างล่างมาถ้าเกิดพี่แก๊ปจำได้นะครับเราจะมีห้องเนี่ยประมาณ5ล็อกถูกไหมครับแล้วก็แบ่งเป็นปีกซ้ายกับขวาซึ่งนี่ก็คือการล้อกิจเสามาเลยครับกิจเสาเป็นล็อกมาเพื่อให้โครงสร้างครับมันลิจิตสอดคล้องกันนะครับส่วนของไอกิจข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นส่วนเซอร์วิสครับถ้าเรียงตามลำดับก็คือเป็นห้องน้ำเป็นคอร์ดครัวส่วนซักล้างนะครับแล้วก็เป็นโถงลิฟต์เป็นป่องของเครื่องห้องเครื่องลิฟต์แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นปั๊มครับก็คือด้านหน้าเนี่ยเฟซซิ่งเอาไว้ชมวิวด้านหลังก็คือเอาไว้ซ่อนงานระบบครับเป็น2กิจที่ซ้อนกันคือพูดง่ายๆก็คือตามกริดข้างล่างต่อขึ้นมาเลยลองเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมฮะจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะอย่างตัวบานเลื่อนอันนี้เนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าจะเป็นอลูมิเนียมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเนี่ยครับพี่จีแล้วก็ทีมช่างเนี่ยครับทำโปรไฟล์เหล็กนี้ขึ้นมาเองเลยซึ่งนี่ก็ต้องให้เครดิตพี่เขาเหมือนกันครับแล้วพอมันเป็นรางแขวนบนเนี่ยครับความลื่นในการเปิดประตูเนี่ยมันใหญ่มากนะครับแต่การเปิดเนี่ยมันลื่นมากครับพอเราเปิด3อันเนี่ยมันก็จะโล่งเลยเพราะว่าใน1ช่องเนี่ยก็จะมีกระจก1บานพอดีครับซึ่งไซซิ่งเนี้ยก็เป็นไซซิ่งที่เรียกว่า maximum modular ของกระจกและ2 เมตร 4 คูณ 3 เมตร 6นะครับไอไซส์เนี้ยทำให้เป็นตัวกำหนดว่าฝ้าของตึกเนี้ยควรสูงเท่าไหร่ครับจะเห็นว่าฝ้าเราไม่ได้สูงเบอร์1ก็คือเรื่องไซซิ่งกระจกด้วย2ก็คือผมรู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นมากกว่ามันไม่จำเป็นต้องสูงถ้าเราเข้ามาก็จะรู้สึกว่าสเปซมันกดเข้ามาหาเราหน่อยนะคือมันไม่ได้โอ่งอะไรโออามากขนาดนั้นเหมือนเป็นเฟรมผมมองว่าพอมันเป็นเฟรมเหมือนกรอบรูปเนี่ยมันทำให้ไอตัววิวของลาดพร้าวตรงนี้มันดูพิเศษขึ้นมีกรอบไม้มาแคปไว้ก็จะเป็นเฟรมแบบพาโนรามากว้างๆอะไรอย่างนี้อีกอันนึงคือผมเป็นคนชอบเหมือนกับว่าตั้งคำถามกับความเป็นกายภาพของสถาปัตยกรรมครับอย่างประสบการณ์ผมเองเนี่ยผมก็ชอบทำไอ้พวกชายคาบางๆอย่างนี้แหละแต่พอทำแล้วเนี่ยครับเข้ามาข้างในเนี่ยมันจะไม่ได้แล้วเพราะว่าเจอเครื่องแอร์ครับมันต้องการสเปซของมันที่เยอะดังนั้นสุดท้ายเวลาผมทำเนี่ยฝ้าข้างในมันจะตุงลงมาเสมอคือไอ้นี่มันบาง30จริงครับแต่พอตรงข้างในเนี่ยเอาแล้วต้อง60ก็จะเกิดฝ้า2สเต็ปนะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลยเราอยากให้เหมือนพื้นอย่างเงี้ยครับมันเรียบไปเลยได้แต่ฝ้าเราไม่เคยทำสำเร็จเลยนะผมก็เลยเอาพลิกตรรกะว่าปกติเวลาเราทำบางเนี่ยเราจะให้ชายคามันแหงนขึ้นอย่างนี้ครับเพื่อให้ปลายเนี่ยมันบางสุดนะครับแต่พอเราพลิกตรรกะกลับมาให้ชายคามันกดลงนะครับคนก็จะมองเห็นไอ้เล็บปาฏิหาริย์ใช่ไหมครับแต่พอมันกำลังขึ้นสโลปมาเนี่ย
มันมาตุงที่สุดคือตรงที่ซ่อนแอร์ครับ อืม แต่ขณะเดียวกันพอเราเข้าไปในห้องครัว เราก็กลัวว่าเราจะเห็นความหนาที่กำลังขึ้นเรื่อย อ่ะ ๆ เราลงต่อครับ มันก็เลยเหมือนจะเป็นจั่ว เป็น ที่บอก จั่วแบบนี้ดังนั้นพอเรามองจากห้องครัวเนี่ยก็แบน อ่าม มองจากข้างหน้าก็แบน อืม เราไอความตุงเนี่ยเราโปรเจกต์เส้นมาแล้วว่าเราสามารถซ่อนแอร์ได้พอดี อื ครับ ม แล้วเราทำแบบนี้นะครับกับมิติในด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ด้วยครับ เหรอ งั้นถ้าพี่แก๊ปมองไปที่คอร์ดนะครับจะเห็นว่านี่ก็บางนี่ก็บาง อ่า นะครับถ้าเห็นหน้าผาก60เซนเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน proportion มันแปลก เราอยากเห็นแค่15เซนแบบนี้ครับ แต่ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามันเฉียงเข้า4ด้าน ใช่ครับมันเป็นขึ้นและลงครับ อ่า แล้วข้างๆเนี่ยก็ลงมาอีกครับ อ๋อ ครับเป็นแบบหลังคาดูดน้ำนะครับ โอ้โหคือรายละเอียดมันเยอะมากเลยนะ มันดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรครับ มันก็โล่งๆกล่องไม้ ใช่ ครับ แต่ว่าในเรื่องของความเนียนของระนาบทั้งหมด เวลาภาพที่เราเห็นที่เขาแชร์กันเยอะๆอะ ครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะรู้ก็เลยก็คือ การเลือกไม้ ครับ โทนสีของไม้ที่มันแตกต่างกัน ทั้งหมดเนี้ยเรากำหนดมันแบบไหน คือตัวไม้เนี่ยครับพี่จีเนี่ยครับไปซื้อแบบยกล็อตมาอย่างที่เทปที่แล้วเราเล่าว่าเขาซื้อมาทำข้างล่าง อ่า นะครับซึ่ง 100% เนี่ยรู้สึกว่าข้างล่างผมคิดว่าน่าใช้สัก 30-40%แล้วมาผ่านข้างบนเนี่ยอีกประมาณ 50-60% คือแกบอกว่า ใช้คำว่าผ่าน ไม้จะหมดแล้ว อ่า ครับคือไม้ตัวเองนี่ซื้อมาล้านกว่าบาทเนี่ยจะหมดแล้วนะครับซึ่งพอเขาซื้อมาเป็นคอนเทนเนอร์เนี่ยมันเลือกไม่ได้ครับคือถ้าเราไปคัดไม้เอาแบบหน้าใหญ่หนาๆไม่มีรอยแตกเนี่ยมันแพงแน่นอนครับแต่ว่าอันเนี้ยพี่ก็จะเห็นว่ามีรอยแตกมีรอยอะไรแบบแมลงกิน มีตาไม้โผล่ไม้นี่ครับแผ่นใหญ่เลย อันนี้ก็เล็กอีกแล้ว ตรงชานี่ใหญ่ตรงนี้เล็ก ใหญ่แล้วมา ฟ้า เล็ก นี่เล็กสุดเลยใช่ไหม ฟ้านี่เล็กใช่ครับ ก็หลากหลายคะกันไป แต่ผมกับพี่จีมองว่ามันเป็นเสน่ห์ อืม มันมีตำหนิ มันมีรอยเกรน มันมีอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นธรรมชาติของมัน ส่วนของผนังกับพื้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันนะ ครับ ทั้งในเรื่องขนาดสีเราเลือกรูปแบบของมันยังไงวะหรือว่าเราต้องการจะแบบฝ้าขอเล็กหน่อย พื้นตรงนี้ด้านหน้า ขอหน้ากว้างมันใหญ่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย อืม จริงๆ ตอนเริ่มทำอะครับ เราใช้ว่าประมาณที่พื้นเนี่ยครับ หรือผนังเนี่ยเป็นมาตรฐานก่อนครับ อ่า แล้วใช้ไปเรื่อยๆครับ มันหมดนะ พอมันหมด เป็นแค่ ปั๊บ นี้ เนี่ย อ่า ไอ้ต่อไปเราก็ต้องมาดูแล้วไอ้ไซส์ไหนมันพอกับฝ้าก็ไปเจอไซส์ประมาณนี้ครับ อ่า ก็มาใช้ไปฮะ เอาเป็นการบริหาร ทำ ทรัพยากรที่เรามีอยู่ ใช่คบทำไปเรื่อย อ่า ๆแล้วว่าทำไปเรื่อยๆต่อปั๊บถึงพื้นข้างนอกเนี่ยมันหมดอีกแล้วฮะ อืม แล้วตอนแรกเราก็คุยกันว่าเนี่ยเวลาพูดถึงงานสถาปัตย์นะ คนก็ต้องบอกว่าร่องมันตรงกัน แล้วเดี๋ยวมันจะดูปานีตอะไรอย่างเงี้ย คือพอจากพื้นมา ให้ ปุ๊บ ให้ ขึ้น เส้น ผนังให้เส้นต่อกันเลย เส้นมันตรง แต่ผมก็รู้สึกว่าแหมไม้มันก็อุตส่าห์มาอย่างนี้แล้วนะ แล้วเราไปตัดมันต่อนะครับ ก็ดูเสียดายครับต้องทิ้งมัน ก็เลยแบบไม่ต้องตรงแล้วกัน เนี่ยแหละให้มันโชว์เลยว่าแรนดอมจริงๆ ส่งตรงจากลาวมาครับต้องอย่างนี้เลย แต่จริงๆดูอย่างเงี้ยตอนแรกก็เราก็นึกว่าแบบพอเป็นข้างนอกเนี่ยหน้ากว้างหน่อยเพราะว่าคือจริงๆมันมีผลนะพอสเกลมันใหญ่ขึ้นอ่ะ ครับ กับพื้นที่ outdoor พี่คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นไงเพราะเรารู้สึกว่าพอด้านในเนี่ยให้มันสเกลเล็กหน่อยเพราะมันก็จะอินทิเมตมากขึ้นนะคนเราใกล้ชิดมากขึ้นเลยเป็นการแบบสเกลให้มันถี่ขึ้นไว้อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะตอบนี้ โอเค นะครับแต่เรื่องจริงก็คือไม้หมด ไม้หมดแล้วเราก็เป็นการทำตามเท่าที่ ตามบริบทที่มันมี บริบทที่มันมี ใช่ครับ ด้านนี้เนี่ยเป็นคอร์ดซึ่งพี่ว่าเฮ้ยมันเวิร์ก ครับ มากเลยแล้วก็ ใช่ครับ สวยเลยนะคอร์ดตรงนี้เนี่ย ผมว่าเป็นไฮไลท์เลยขอตัวนี้ ถ้าไม่มีเนี่ยเหงาเลย นะ มันจะบ้านจะแห้ง แล้วมันก็ทำให้มันไม่เหมือนมันไม่ตันด้วยนะพอมองมามันแบบ ๆ ใช่ครับ มันเป็นบล็อกต่อกันไป ด้านนั้นคือเป็นส่วนของ เป็นห้องครัว ครัว แล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นห้องน้ำ ครับ ก็จะอาบน้ำโดยที่ว่าก็มองวิวไปได้ ใช่ครับ ดูอย่างเงี้ยรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยห้องนี้มันจบแค่นี้ประตูมันเข้าไป ครับ ห้องอื่นยังไงต่อ ใช่ จริง ครับ ๆประตูเราก็ นี่ครับ ทำเนียนๆเลย มีประตูซ่อนอยู่ครับ ซ่อนอยู่ ผนังเนี่ยซ่อนประตูนะครับ อ่า ผนังนี้ซ่อนประตูไว้ แต่พอ เลื่อน มา เอา เป็นอย่างเงี้ยครับ ประตูถูกซ่อนกลายเป็นผนังครับ อ๋อ ระนาบเนี้ยมันจะพอดีเราวัดมาแล้วว่าไอเพนแบ็กทีวีเนี่ยก็เท่ากับหัน 2 กับประตูครับนะครับพี่ก็เห็นว่าบานนี้ก็เช่นกันครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปิดทั้งหมดไปเลยเนี่ย อ่า คนก็จะไม่รู้เลยว่าไอแผงเนี้ยมันเคยเป็นประตูมาก่อน คือพอดูด้านนี้นี่คือแบบ ดูเป็นเหมือนแผงโชว์แผงหนึ่งเฉย พอดีเลยนะ ๆครับ แล้วก็พอเข้ามาเราก็จะเจอเตียงนะครับ ซึ่งเตียงนี่เราก็ทำเองเหมือนกันครับ อ่า คือถ้าพูดถึงเฟอร์นิเจอร์นอกจากเตียงแล้วที่ผ่านๆมาครับ
ก็จะเป็นเราทำเองหมดเลย ซึ่งผมเห็นว่าบ้านนี้มันเป็นสีโทนร้อนเป็นไม้มาเยอะแล้วเฟอร์นิเจอร์มันน่าจะเบรกกันตัดกัน ก็เลยเลือกให้เป็นหินตัวนี้ครับเป็นหินบาบิลอนเป็นลายขาวดำครับเป็นหินแกรนิตดูแพงมากนะครับแต่จริงๆไม่แพงเลยครับ เราก็เหมือนเดิมเราต้องประหยัดหน่อยครับแล้วเราก็สั่งมาเป็นสแลบมาประกอบเข้ากับฐานเหล็กที่เราเตรียมเอาไว้ครับทำให้ตรงนี้ครับมันดูเหมือนลอยแต่จริงๆก็คือมีเหล็กอยู่แต่มันล้วงเข้าไปลึกมากเหมือนกันครับแล้วก็ติดไฟให้ตอนกลางคืนเนี่ยเผื่อจะสวีทกันแล้วมีไฟออกมาดูเหมือนลอยอยู่ในอากาศแต่นี้มองเข้าไปก็คือมันเป็นเหล็กแต่มีไม้มาประกบติดไว้ครับใช่ครับแต่จริงๆมันอยู่ได้ด้วยเหล็กครับแต่มันตัดกันแบบว่าน่าสนใจดีนะดูเด่นขึ้นมาด้านนี้มีประตูอะไรซ่อนอีกไหมครับก็ต้องห้องน้ำใช่ไหมซ่อนห้องน้ำไว้ครับเปิดเข้ามาก็เป็นห้องน้ำนะครับก็ยังเหมือนเดิมคือทุกห้องเนี่ยฝ้าผนังพื้นก็จะเป็นไม้จริงหมดเลยซึ่งอย่างพื้นไม้จริงเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะโอเคแต่เนี่ยก็เป็นความเรียกว่าใจป่าคือเนี่ยเปิดให้คนเช่าด้วยนะแต่กล้าใช้พื้นไม้จริงเพราะผมเคยถามพี่จีเหมือนกันว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ติดบัวกับผนังขาวเลยพี่พื้นใช้ใช้เขาบอกไม่เป็นไรครับถ้ามันพังช่างพี่ได้มีงานทำนี่ไปมองอีกมุมมองนึงนะแต่พอคิดแบบนี้มันก็ได้ทำให้เราได้งานแบบนี้แหละนะใช่ครับแล้วก็ยังคงมีซ่อนไฟไว้ด้านหลังกระจกตรงนี้ดูเหมือนมันลอยนะใช่ครับตรงนี้เป็นตู้เก็บอะไรตรงนี้เป็นเหมือน walk-in closet เล็กๆครับก็มีตู้เสื้อผ้าครับซ่อนอยู่โอเคทุกแล้วนะมันเป็นแบบไม้ไปหมดพี่ว่ามันก็เลยทำให้บ้านอันนี้มันดูน่าสนใจขึ้นมาเลยครับจากตรงนี้เรามีห้องอะไรอีกฮะห้องครัวใช่ไหมใช่ครับมีห้องครัวครับแต่ว่าถ้าเดินออกทางกรวดเนี่ยก็จะยากหน่อยครับอาจจะไปเข้าทางนู้นจะสะดวกกว่าส่วนนี้คือเป็นห้องครัวพี่จีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีรอบหนึ่งเจ้าของบ้านอยู่ตรงนี้นี่เองครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอคุยกับเจ้าของบ้านต่อครับขอบคุณบินมากที่อยู่ด้วยกัน2 EP เลยได้ความรู้เยอะมากเลยครับขอบคุณมากครับเจอกันนะบินงานหลายชั่วโมงนะพี่ครับผมให้เขาไปทำงานป่ะครับผมงั้นเดี๋ยวผมคุยกับพี่จีต่อได้ครับยินดีเลยครับขอไปนั่งคุยด้านนอกได้ไหมพี่ครับผมบรรยากาศกำลังดีครับผมเชิญเลยครับครับจริงๆแล้วคนเราก็ต้องการแค่นี้นะพี่นะครับมีที่อยู่อาศัยที่ดีๆอยู่แล้วก็แบบเนี่ยบรรยากาศมันดีมากเลยฮะถามความรู้สึกพี่จีหน่อยครับว่าแบบรู้สึกยังไงบ้างพี่พอบ้านหลังนี้เสร็จวินออกแบบได้ตรงความต้องการพี่ไหมพี่เกินคาดครับเกินคาดเลยนะพี่ผมอยู่สบายมากเราไม่เคยอยู่ชั้น6เคยอยู่แค่เต็มที่ก็ชั้น2ชั้น3อะไรอย่างเงี้ยฮะอากาศดีแล้วก็มันได้เทควิวที่ในมุมกว้างอะฮะแล้วก็เป็นความเป็นส่วนตัวก็สูงนะครับพอเหมือนว่าเรามาอยู่มันก็เหมือนตัดขาดโลกภายนอกเลยมันเงียบมีความเป็นส่วนตัวมากแล้วให้คนอื่นเช่าไม่เสียดายหรอพี่ก็อยากแบ่งปันประสบการณ์ว่าเรามีบ้านอยู่แล้วโดยพื้นฐานพี่เป็นช่างทำบ้านมาเกือบจะ30 ปีแล้วนะฮะเราก็อยากจะให้ลูกค้าให้แขกเนี่ยได้มาแชร์ประสบการณ์กับเราครับผมอยากจะถามพี่ว่าในฐานะที่พี่ทำเนี่ยนายช่างไทยจริงๆก็หลายคนรู้จักกันแล้วก็มีประสบการณ์เรื่องงานช่างมานานผมคุยกับวินผมก็บอกเลยว่าสวีทอพาร์ตเมนต์หลังนี้เนี่ยมันเกิดจากความต้องการของสถาปนิกที่พิเศษแล้วก็โชคดีมากที่เราได้ช่างที่เก่งด้วยบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีความท้าทายยังไงบ้างพี่จุดไหนที่พี่รู้สึกว่ามันยากเอาการอยู่นะหรือจริงๆแล้วพี่รู้สึกว่าเรื่องงานก่อสร้างเทคนิคก่อสร้างไม่มีอะไรยากครับแต่มันได้ถูกใจเราเพราะว่าเราเข้าใจในงานออกแบบของสถาปนิกเพราะเราทำงานกับร่วมงานกับสถาปนิกเนี่ยมา 20-30 ปีแล้วในหลายๆท่านนะฮะที่เป็นระดับครูบาอาจารย์ที่เรานับถือเหมือนว่าครูพักรักจำคือเหมือนว่าเราได้เรียนความรู้จากสถาปนิกนะฮะเป็นสถาปนิกนี่เหมือนอาจารย์ผมนะฮะผมได้เรียนรู้จากหลายๆท่านฮะแต่นี้พอเรามาเป็นโอนเนอร์เองเนี่ยเราส่วนมากเราไม่ได้จำกัดกรอบว่าจะต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เราให้สถาปนิกได้เหมือนว่าปล่อยพลังความคิดเต็มที่
ไม่มีอะไรที่คนเราทำไม่ได้ถ้าจะทำ โอ้โห ในความคิดเห็นของพี่นะ ในมุมมองของการที่เราเป็นช่างมานานนะถ้าเกิดว่าแบบให้พูดถึงเรื่องของสถาปัตยกรรมของไทยอะไรเงี้ยพี่ ครับ สิ่งที่พี่แบบเห็นมันผ่านมาแล้วสิ่งที่อยากจะเห็นต่อไปเนี่ยพี่อยากเห็นเป็นยังไงอะ สถาปนิกไทยเก่งนะฮะ ครับ แต่ผมมองว่าทางโอนเนอร์เนี่ยยังไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องค่าวิชาชีพในส่วนตรงนี้ ซึ่งผมมองว่ามันคุ้มค่ามาก บางคนไปเสียดายค่าดีไซน์ค่าออกแบบ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่ามากเลย ครับ ที่เราจะต้องไปออกแบบเองในสิ่งที่เราไม่ถนัดนะครับขนาดผมอยู่ในวงการงานสถาปัตย์แล้วก็เป็นช่างมาเกือบจะ 30 ปีอะผมยังไม่กล้าดีไซน์เองเลยนะฮะ เรารู้สึกว่ามันต้องมีเหมือนว่าบอลทูบีในด้านนี้ ครับ คนต้องเกิดมาด้านนี้โดยเฉพาะ ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเอารูปหน้าปากจมูก เอางานคนนั้นมาตกแต่งทางนี้อะไรเงี้ยมันทำให้เสียสุนทรีภาพทางการมอง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะฮะครับผม มันสำคัญมากนะพี่ แล้วผมว่ามันแทนใจสถาปนิกทุกคน ผมเองจบสถาปัตย์มาถึงไม่ได้ทำสถาปนิกเพราะว่าผมเรียนด้านดีไซน์มา ผมก็รู้สึกว่าทุกวันนี้คนก็ให้คุณค่าทางการออกแบบน้อยลง เขารู้สึกว่ามันมีราคาที่สูงเกินไป เหมือนเป็นวัฒนธรรมแบบฉันไปเจอ Pinterest มามี reference มาแบบนี้ เดี๋ยวส่งให้ช่างทำเลยก็คงได้มั้งอะไรเงี้ย ก็จะตัดตอนกันไป ซึ่งสิ่งที่พี่พูดผมว่ามันแทนในสิ่งที่แบบนักออกแบบทุกคนอยากให้เรา แต่มีแนวโน้มที่ เห็ ดี คุณค่า ขึ้นนะฮะคุณแก๊ปคือแนวโน้มข้างหน้าเนี่ยพี่มองว่าโลกสมัยใหม่โซเชียลเนี่ยมันช่วยได้มันเห็นการเปรียบเทียบ ครับ ว่างานดีเป็นยังไงงานไม่ดีเป็นยังไง การที่ ครับ คุณไปลอกเขาเนี่ยมันเหมือนว่ามันไม่ยืนยาวอ่ะพี่ว่านะครับ นะฮะคือความเป็นมืออาชีพมันต้องมีในแต่ละด้านในความคิดเห็นส่วนตัวพี่นะครับ ครับ ผม ก็ถือว่าเป็นมุมมองของพี่จีซึ่งเป็นเจ้าของแล้วเราก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอพาร์ตเมนต์ที่นี่ถึง ครับ หน้าตาแบบนี้เพราะว่า ครับ ให้ความสำคัญกับงานออกแบบมากจริง งานก่อสร้างเนี่ยพอเราสร้างไปแล้วไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นอาคารเนี่ยโอกาสที่จะมารีโนเวทมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมว่ามันน้อยมาก ๆ ครับ หรือถ้าจะเปลี่ยนแปลงทีก็อาจต้องใช้เวลา 5 ปี 10 ปีค่อยมาทำใหม่งั้นทำให้ดีไปเลยครับไม่ต้องเสียดายเงิน ผมมองว่าอย่างนั้นนะฮะ ครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวอีกนะฮะ ดีมากเลยพี่ก็ขอบคุณมากนะฮะที่ให้ ครับผมครับคุณแก้ม เกียรติผมมา ครับ ถ่ายที่นี่ครับ แล้วก็ยินดีมากก็อันนี้ก็จะพูดขอบคุณบินไปอีกทีหนึ่งด้วยแล้วก็ ครับผม ขอบคุณพี่จีรวมถึงพี่บวยด้วยนะครับเจ้าของฮาชิเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ครับผม ใครที่สนใจก็มาได้เลย ครับผม ที่นี่ก็มาเช่าได้เหมือนกัน ครับยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผมไม่ต้องฝังเนื้อฝากตัวพี่ครับ ครับ เดี๋ยวเผื่อมีโอกาสจะมาเช่าที่นี่ครับพี่ ครับผม ขอบคุณมากเลยครับพี่ ขอบคุณครับ พี่ครับ สวัสดี เราเดินไปดูตรงนั้นกันสักหน่อยดีกว่า ครับ